ดยสารคะการบินไทยได้นำท่านมาถึงท่าอากาศยานนานาชาติเชียงใหม่แล้วค่ะเพื่อความปลอดภัยกรุณานั่งรัดเข็มขัดอยู่กับที่ปิดโทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไว้กดสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดจะดับและเครื่องบินจอดเรียบร้อยแล้วเมื่อเปิดที่คล้องเหนือศีรษะโปรดระมัดระวังสิ่งของที่อาจตกลงมาถูกตัวท่านหรือผู้อื่นได้กรุณาตรวจสอบเอกสารการเดินทางและสิ่งของของท่านก่อนลงจากเครื่องรวมทั้งใช้ความระมัดระวังขณะออกจากเครื่องบินการบินไทยและ Star Alliance กัปตันวุฒิพงษ์และทุกคนขอขอบพระคุณที่ท่านเลือกใช้บริการของเราท่านสามารถติดตามข้อมูลการเดินทางการบินไทยได้ที่เว็บไซต์ thaiairways.com เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีโอกาสต้อนรับท่าน